นะครับอันเก่าเป็นเสียกดไม่ทำงานแล้วรีโมทเก่าตัวใหม่กดล็อกเก่าไม่ทำงานแล้วเสียไปแล้วเปิดท้ายได้หมดลองเปิดเลยเปิดท้ายดิโอ้เปิดท้ายได้ด้วยครับผมลองเทียบระบบสตาร์ทดูสิไขประตูสตาร์ทดูสิปุ๊บห้องจัดซึ่งแน่นอนนิ่มเลยครับผมเตานี้ใช้ไม่ได้แล้วไขประตูโอเคครับผมสวยงามครับผม